สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของเครื่องบินมิกซ์25ของสหภาพโซเวียตเครื่องบินรบที่เคยสร้างความหวาดกลัวให้กับฝ่ายตะวันตกในช่วงกลางทศวรรษ 1960 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สงครามเย็นระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตกำลังตึงเครียดที่สุดมิกซ์25มีความเร็วสูงกว่า3มัคซึ่งเครื่องบินรบหรือขีปนาวุธของฝ่ายตะวันตกในยุคนั้นไม่สามารถติดตามได้ทำให้มันสามารถหลบหลีกจากสนามรบได้อย่างรวดเร็วและได้รับฉายาว่าเครื่องบินรบแห่งความหวาดกลัวจนทำให้ฝ่ายตะวันตกต้องตื่นตระหนกกับมิกซ์ในช่วงต้นสงครามเย็นสหรัฐมีฝูงบินเครื่องบินทิ้งระเบิดที่สามารถบินไปถึงโซเวียตเพื่อทิ้งระเบิดได้แล้วและโซเวียตก็เริ่มวางแผนยุทธศาสตร์เพื่อป้องกันดินแดนอันกว้างใหญ่ของตนยุทธศาสตร์แรกที่พวกเขาคิดคือการพัฒนาขีปนาวุธที่มีระดับความสูงและความเร็วแตกต่างกันแต่เนื่องจากขีปนาวุธมีข้อจำกัดในเรื่องพื้นที่การป้องกันจึงเป็นไม่ได้ที่จะป้องกันดินแดนอันกว้างใหญ่ของโซเวียตจากเครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐได้อย่างสมบูรณ์ด้วยเหตุนี้นอกเหนือจากขีปนาวุธแล้วพวกเขาจึงหันมาให้ความสนใจกับการพัฒนาเครื่องบินสกัดกั้นซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการแก้ปัญหาด้วยเหตุนี้เองเครื่องบินสกัดกั้นซู7จึงถูกพัฒนาขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ 1950 แต่ซู7มีประสิทธิภาพไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้จึงไม่ได้ถูกใช้เป็นเครื่องบินสกัดกั้นตามวัตถุประสงค์เดิมแต่ถูกใช้เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเท่านั้นด้วยเหตุนี้จึงได้พัฒนาเครื่องบินสกัดกั้นรุ่นใหม่ซู9โดยใช้ซู7เป็นพื้นฐานแต่ปรับเปลี่ยนเป็นปีกเดลต้าซู9แม้จะใช้เครื่องยนต์เดียวกับซู7แต่มีความสามารถในการไต่ระดับที่สูงขึ้นมากและได้ผลิตออกมามากถึง 1,150 ลำเพื่อใช้ในกองทัพอากาศป้องกันประเทศของโซเวียตอย่างไรก็ตามสหรัฐได้พัฒนาเครื่องบินสอดแนม U-2 ที่สามารถบินในระดับความสูงที่เครื่องบินสกัดกั้นของโซเวียตเข้าถึงไม่ได้และใช้ปฏิบัติการสอดแนมเหนือน่านฟ้าของโซเวียตนอกจากนี้ยังเริ่มวางแผนพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นต่อไปเพื่อทดแทน B-52 ที่สามารถบินด้วยความเร็วสูงในระดับความสูงที่เครื่องบินสกัดกั้นของโซเวียตไล่ไม่ทันและตามแผนนี้พวกเขาได้เริ่มพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ XB-70 ที่สามารถทำความเร็วได้ถึง3มัคแต่ในช่วงปลายทศวรรษ 1950 เมื่อข่าวการพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์รุ่นใหม่ของสหรัฐถูกส่งไปถึงรัฐบาลโซเวียตผ่านเครือข่ายสายลับรัฐบาลโซเวียตจึงเริ่มพัฒนาเครื่องบินสกัดกั้นรุ่นใหม่ที่สามารถขึ้นสู่ระดับความสูงได้อย่างรวดเร็วและบินด้วยความเร็วสูงข้อกำหนดที่ตั้งไว้คือต้องสามารถบินที่ระดับความสูง 20-25 กิโลเมตรมีความเร็วสูงสุด3มัคมีรัศมีการรบ500 กิโลเมตรมีเรดาร์ที่มีประสิทธิภาพสูงติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่ทันสมัยและต้องมีต้นทุนการผลิตและการบำรุงรักษาที่ต่ำเพื่อให้สามารถใช้งานได้ในจำนวนมากแต่และวิศวกรโซเวียตที่ได้รับข้อกำหนดเหล่านี้ก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคตั้งแต่ก่อนเริ่มโครงการพัฒนาเครื่องบินสกัดกั้นรุ่นใหม่เนื่องจากในขณะนั้นยังไม่มีเครื่องยนต์อากาศยานที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ความเร็ว3มัคในที่สุดวิศวกรเหล่านี้ตัดสินใจใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต KR-15 ซึ่งเดิมใช้ในโครงการพัฒนาขีปนาวุธร่อนที่สามารถบินที่ความสูงกว่า20กิโลเมตรด้วยความเร็วประมาณ 2,700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างไรก็ตามเครื่องยนต์ KR-15 ที่พัฒนาสำหรับขีปนาวุธนั้นมีเวลาบินสูงสุดเพียง15ชั่วโมงและถูกออกแบบให้ใช้เชื้อเพลิงแข็งพวกเขาจึงต้องปรับปรุงให้มีเวลาบินเพิ่มขึ้นเป็น300ชั่วโมงและเพื่อป้องกันความร้อนจากการบินด้วยความเร็วสูงจึงได้ใช้อลลอยนิกเกิลในส่วนที่ต้องรับความร้อนสูงและพัฒนาเป็นเครื่องยนต์ R18B300 ที่สามารถสร้างแรงขับได้ 11.2 ตันเมื่อใช้ Afterburnerแม้จะมีการพัฒนาต้นแบบหลายรุ่นแต่ในการทดสอบพบปัญหาการควบคุมเครื่องบินที่ความเร็วเกิน2มัคและปัญหาในเรื่องการออกแบบลำตัวของเครื่องบินทำให้ไม่สามารถบรรลุข้อกำหนดที่ตั้งไว้ได้ในขณะที่การพัฒนาเครื่องบินสกัดกั้นรุ่นใหม่กำลังจะล้มเหลวในเดือนพฤษภาคม 1960 เกิดเหตุการณ์เครื่องบินสอดแนม U-2 ของสหรัฐถูกขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของโซเวียตยิงตกขณะปฏิบัติการภารกิจสอดแนมเหนือน่านฟ้าโซเวียตในเหตุการณ์นั้นเครื่องบินสกัดกั้นของโซเวียตที่ไล่ล่า U-2 อยู่หลายชั่วโมงไม่สามารถทำอะไรได้และในที่สุด U-2 ถูกยิงตกด้วยขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน S-75 เหตุการณ์นี้นำไปสู่การเริ่มโครงการพัฒนาเครื่องบินสกัดกั้นรุ่นใหม่อีกครั้งโดยยกเลิกแบบเดิมทั้งหมดพวกเขารวบรวมข้อมูลเครื่องบินทุกรุ่นที่เคยสร้างมาจากทั่วโลกมาพิจารณาและออกแบบใหม่จนประสบความสำเร็จในการบินครั้งแรกในต้นปี 1964และต่อมาสามารถทำลายสถิติความเร็วและเพดานบินของเครื่องบินขับไล่ที่มีอยู่ทั้งหมด
ในเดือนตุลาคม 1967 มิก 25 ต้นแบบ 3 ลำถูกเปิดตัวในช่วง 10 นาทีสุดท้ายของการแสดงทางอากาศ การผลิตเริ่มต้นขึ้นในปี 1969 โดยในช่วงแรกผลิตได้ 100 ลำต่อเดือน และผลิตรวมทั้งสิ้น 1,186 ลำจนถึงปี 1984 เครื่องบินมิก 25 เหล่านี้ถูกส่งไปประจำการในเครือข่ายป้องกันทางอากาศของโซเวียตอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะที่มิก 25 ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นอย่างเร่งด่วนเพื่อรับมือกับเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วเหนือเสียง XB-70 ของสหรัฐเริ่มเข้าสู่สายการผลิตสหรัฐได้ยกเลิกโครงการ SB-70 ไปแล้วเนื่องจากเห็นว่าบทบาทของขีปนาวุธพิสัยไกลเช่น ICBM มีความสำคัญมากขึ้นและระบบป้องกันภัยทางอากาศที่พัฒนาขึ้นทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องบินทิ้งระเบิดลดลงในตอนนั้นสหรัฐและชาติตะวันตกที่ไม่ทราบที่มาของการพัฒนามิก 25 ก็ต้องหวาดกลัวเมื่อได้พบกับมิก 25 บินด้วยความเร็วกว่า 3.25 มัคใกล้อียิปต์และเมื่อมิก 25 ของกองทัพอากาศซีเรียสามารถหนีการไล่ล่าของ F-4E Phantom ของอิสราเอลได้อย่างง่ายดายอีกทั้งยังสามารถบินที่ความสูงเกิน 20 กิโลเมตรด้วยความเร็ว 2.5 มัคทำให้ถูกใช้เป็นเครื่องบินลาดตระเวนรบกวนอิสราเอลด้วยเหตุนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีทางทหารของสหรัฐจึงเห็นว่าเครื่องบินขับไล่ของสหรัฐก่อนปี 1975 ไม่สามารถต่อกรกับมิก 25 ได้และยังกังวลว่าแม้แต่ SR-71 Blackbird ก็อาจจะถูกสกัดกั้นได้จึงมีการจำกัดการใช้งานในยุคที่ความเร็วเป็นตัวชี้วัดสำคัญของสมรรถนะเครื่องบินขับไล่ความหวาดกลัวมิก 25 ของฝ่ายตะวันตกนี้นำไปสู่การสร้างภาพยนตร์เรื่อง Firefox และยังเป็นแรงผลักดันให้สหรัฐอเมริกาจัดสรรงบประมาณอย่างเต็มที่ให้กับโครงการพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นต่อไปที่เรียกว่าโครงการ FX ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่ได้รับงบประมาณเต็มที่จนนำไปสู่การกำเนิดของเครื่องบินขับไล่ F-15 เรามาดูลักษณะเด่นของเครื่องบินนี้กันค่ะมิก 25 เป็นเครื่องบินรุ่นแรกที่ใช้หางตั้งคู่ซึ่งต่อมากลายเป็นดีไซน์มาตรฐานที่พบได้ทั่วไปในเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่และมีอิทธิพลอย่างมากต่อการออกแบบเครื่องบินรบในยุคต่อมานอกจากนี้เนื่องจากจะต้องติดตั้งเรดาร์ขนาดใหญ่ประสิทธิภาพสูงที่ด้านหน้าของตัวเครื่องเพื่อให้เหมาะกับภารกิจป้องกันน่านฟ้าอันกว้างใหญ่ของโซเวียตทางเข้าอากาศจึงถูกติดตั้งที่ด้านข้างลำตัวใต้ปีกโครงสร้างลำตัวที่น่าประทับใจนี้มีอิทธิพลต่อการออกแบบ F-14 และ F-15 ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นต่อไปของสหรัฐและถือเป็นดีไซน์ที่นำสมัยในยุคนั้นและเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นของมิก 25 เริ่มขึ้นอีกครั้งเมื่อวันที่ 6 กันยายน 1976 เมื่อร้อยโทวิกเตอร์ อิวานโนวิช เบเลโคนักบินของกองทัพอากาศป้องกันประเทศสหภาพโซเวียตได้ขับมิก 25 แล้วหนีมาลงจอดที่สนามบินฮาโตดาเตะบนเกาะฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นเพื่อขอลี้ภัยทางการเมืองเหตุการณ์นี้เทียบได้กับการที่เครื่องบิน F-22 ของสหรัฐอเมริกาบินไปลงจอดในจีนหรือรัสเซียในปัจจุบันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้สหภาพโซเวียตเสียหน้าอย่างหนักและทำให้ความลับทั้งหมดของมิก 25 Foxbat เครื่องบินแห่งความหวาดกลัวถูกเปิดเผยต่อฝ่ายตะวันตกเหล่าวิศวกรชาวอเมริกันรู้สึกประหลาดใจอย่างมากกับเทคโนโลยีที่ใช้ในมิก 25 เนื่องจากเครื่องยนต์ของมิก 25 มีประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิงต่ำมากแต่กลับมีโครงสร้างที่เรียบง่ายและสร้างแรงขับมหาศาลคล้ายกับจรวดและการใช้วัสดุสแตนเลสในส่วนต่างๆของเครื่องบินเพื่อรักษาความแข็งแรงของตัวเครื่องในอุณหภูมิสูงระหว่างการบินด้วยความเร็วสูงซึ่งถือว่าแหวกแนวจากมาตรฐานการออกแบบเครื่องบินในสมัยนั้นพูดให้เกินจริงก็คือเป็นเครื่องบินรบที่ทำจากเหล็กหล่อในขณะที่เครื่องบินรบฝ่ายตะวันตกใช้อลูมิเนียมและไทเทเนียมราคาแพงเพื่อลดน้ำหนักแต่วิศวกรโซเวียตกลับเลือกใช้โลหะผสมเหล็กกล้าที่แม้จะหนักแต่มีความแข็งแรงเพียงพอยิ่งไปกว่านั้นการประกอบโดยใช้หมุดย้ำอย่างหยาบๆทำให้วิศวกรอเมริกันต้องประหลาดใจอีกครั้งแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจมากที่สุดคือหลอดสูญญากาศเรดาร์ขนาดใหญ่ที่ติดตั้งที่ส่วนหน้าของเครื่องบินใช้หลอดสูญญากาศภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือหลอดสูญญากาศ 6C33 ที่ใช้ในเรดาร์ Smerch A ของมิก 25หลอดสูญญากาศนี้ยังคงใช้สำหรับอุปกรณ์เครื่องเสียงจนถึงปัจจุบันและภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้คือหลอดสูญญากาศ 6C33 ที่ขายอยู่ในเว็บ Amazon อย่างไรก็ตามเรดาร์นี้มีขนาดและน้ำหนักมหาศาลหนักเกือบ500กิโลกรัมและที่น่าประหลาดใจคือในช่วงกลางทศวรรษ 1960 เมื่อวงจรทรานซิสเตอร์กลายเป็นเรื่องปกติแล้วแต่เครื่องบินรบที่สุดยอดแห่งความน่าหวาดกลัวที่ทำให้ฝ่ายตะวันตกต้องหวาดกลัวนั้นกลับใช้ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์รุ่นเก่าอย่างหลอดสูญญากาศซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างยิ่ง
เหตุผลที่มิก 25 ใช้หลอดสุญญากาศเพราะมันทำงานได้เสถียรมากกว่าวงจรทรานซิสเตอร์เมื่ออยู่ในสภาพอุณหภูมิต่ำมากที่ระดับความสูงและในช่วงของการพัฒนานั้นแม้วงจรทรานซิสเตอร์จะมีขนาดเล็กแต่ให้กำลังต่ำในขณะที่หลอดสุญญากาศแม้จะมีขนาดใหญ่แต่ให้กำลังสูงกว่าจึงเลือกใช้หลอดสุญญากาศเพื่อตอบโจทย์ต้องการเรดาร์ที่ทรงพลังเรดาร์รุ่นแรกมีกำลังส่งถึง600กิโลวัตต์แม้ระยะการตรวจจับจะแคบแต่มีกำลังมากพอที่จะทำลายสัญญาณรบกวนจากเครื่องบินทิ้งระเบิดและเครื่องบินสอดแนมที่บุกรุกน่านฟ้าโซเวียตเนื่องจากกำลังเรดาร์ที่สูงมากอาจเป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ภาคพื้นคู่มือการใช้งานของมิก 25 จึงห้ามให้ใช้เรดาร์ขณะอยู่บนพื้นดินเมื่อเทียบกับเรดาร์ APG-63 ของ F-15 ที่มีกำลังส่งต่ำกว่ามีเพียง5กิโลวัตต์เรดาร์ของมิก 25 มีกำลังมากกว่าถึง120เท่าหากเงื่อนไขอื่นๆเท่ากันควรมีระยะการตรวจจับกว่า 3.3 เท่าแต่เนื่องจากความแตกต่างด้านเงื่อนไขอื่นๆเช่นซอฟต์แวร์มีผลมากกว่าความแตกต่างของกำลังเรดาร์ทำให้ประสิทธิภาพจริงด้อยกว่า F-15 มิก 25 ได้รับการบันทึกว่าเป็นเครื่องบินที่เร็วที่สุดที่เคยประจำการเคยถูกตรวจจับด้วยเรดาร์ว่าบินด้วยความเร็ว 3.2 มัคในตะวันออกกลางแต่ความจริงแล้วสามารถบินด้วยความเร็วเกิน3มัคได้เพียง8นาทีและความเร็วสูงสุดที่เหมาะสมคือ 2.83 มัคที่น่าสนใจคือระดับบินด้วยความเร็วต่ำกว่าเสียงมีพิสัยบิน 1,700 กิโลเมตรแต่เมื่อบินด้วยความเร็วเหนือเสียงพิสัยลดลงเหลือเพียง 1,200 กิโลเมตรซึ่งลดลงน้อยกว่าที่คาดไว้จุดด้อยก็คือเนื่องจากถูกพัฒนาขึ้นเพื่อสกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วเหนือเสียงที่ระดับความสูงแม้จะบินเร็วมากแต่ความคล่องตัวไม่ได้ดีนักทำได้แค่การบินด้วยแรง 5G และด้วยวัตถุประสงค์การพัฒนาเพื่อสกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วเหนือเสียงทำให้มีความสามารถในการรบทางอากาศต่ออากาศต่ำเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต R15B300 แม้จะทรงพลังแต่สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากถึงขนาดที่ 70% ของพื้นที่ตัวเครื่องเป็นถังน้ำมันซึ่งถือว่าไม่มีประสิทธิภาพและมีความสามารถในการติดตั้งอาวุธได้น้อยกว่าเมื่อเทียบกับขนาดของตัวเครื่องทีนี้เรามาดูประวัติการรบของเครื่องบินนี้กันบ้างค่ะประวัติการรบของมิก 25 เกิดขึ้นในตะวันออกกลางทั้งหมดก่อนสงครามตะวันออกกลางครั้งที่ 4 ถูกให้กองทัพอากาศอียิปต์ยืมไปใช้เป็นส่วนใหญ่เพื่อลาดตระเวนเหนือดินแดนอิสราเอลในขณะนั้นกองทัพอากาศอิสราเอลมีเพียง F-4E ไม่สามารถไล่ตามมิก 25 ที่ถ่ายภาพแล้วหนีไปด้วยความเร็วสูงหรือยิงขีปนาวุธจากระยะไกลเพื่อยิงตกได้หลังสงครามตะวันออกกลางครั้งที่ 4 เครื่องบินรุ่นนี้ถูกส่งไปซีเรียในต้นทศวรรษ 1980 อิสราเอลก็ปวดหัวกับมิก 25 เลยนำเข้า F-15A ขีปนาวุธ AIM-7 Sparrow รุ่นใหม่และเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า E-2 เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการป้องกันทางอากาศอย่างก้าวกระโดดและวางกับดักจนสามารถยิงมิก 25 ที่บินขึ้นมาสกัดกั้นเครื่องบินลาดตระเวนของอิสราเอลตกได้ 2 ครั้งครั้งแรกใช้ F-4E 2 ลำเป็นเหยื่อล่อและเมื่อมิก 25 เข้ามา F-15 ก็โจมตีจนยิงตกได้1 ลำครั้งที่ 2 เปลี่ยนเครื่องบิน1 ลำในฝูงบิน F-4E ที่ปกติบินเป็นคู่เป็น F-15 และยิงมิก 25 ที่หลงกลเข้ามาตกได้อีก1 ลำหลังจากสูญเสียมิก 25 2 ลำฝ่ายซีเรียก็เลิกใช้เครื่องบินรุ่นนี้ในการสกัดกั้นและใช้ภารกิจลาดตระเวนเท่านั้นในสงครามอ่าวร้อยโทซูแฮดาวูดของกองทัพอิรักได้ใช้มิก 25 ยิง FA-18C Hornet ของกองทัพเรือสหรัฐที่บินขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบินซาราโทกาตกและในวันที่ 23 ธันวาคม 2002 มิก 25 ของกองทัพอิรักได้ยิงโดรน Predator ที่ติดตั้งขีปนาวุธ Stinger ตกโดยในการปะทะครั้งนี้ Predator ยิงขีปนาวุธ Stinger ก่อนแต่มิก 25 หลบหลีกได้และยิง Predator ตกการรบครั้งนี้ถูกบันทึกว่าเป็นการรบทางอากาศครั้งแรกของโลกระหว่างอากาศยานไร้คนขับกับอากาศยานที่มีนักบินมาในส่วนของการประเมินกันบ้างค่ะหลังจากตรวจสอบมิก 25 อย่างละเอียดชาติตะวันตกรวมถึงสหรัฐพบว่ามิก 25 ไม่ได้เป็นเครื่องบินที่น่าหวาดกลัวอย่างที่เคยคิดกันและเทคโนโลยีที่ใช้ในเครื่องบินก็ล้าสมัยและมีส่วนที่ไม่มีประสิทธิภาพอยู่มากทำให้ความลึกลับของมิก 25 หมดไปอย่างไรก็ตามแม้มิก 25 จะใช้เทคโนโลยีล้าสมัยหลายอย่างเพื่อให้บรรลุข้อกำหนดของเครื่องบินสกัดกั้นความเร็วเหนือเสียงที่ระดับความสูงและมีข้อจำกัดหลายด้านแต่วิศวกรอเมริกันที่ตรวจสอบมิก 25 พบว่าเทคโนโลยีที่ใช้ในเครื่องบินมีความสมดุลอย่างยอดเยี่ยมและในภารกิจการบินขึ้นสู่ระดับความสูงอย่างรวดเร็วเพื่อสกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ด้วยความเร็วเหนือเสียงที่บุกรุกเข้ามามิก 25 ทำได้ดีกว่าเครื่องบินรบใดๆในยุคนั้น
และมีรายงานว่าวิศวกรอเมริกันประทับใจมากกับวิธีที่วิศวกรโซเวียตนำเทคโนโลยีเก่ามาใช้ใหม่อย่างชันฉลาดมิก 25 เป็นตัวอย่างที่ดีของเครื่องบินรบที่มีความเรียบง่ายและแข็งแรงซึ่งเหมาะกับการผลิตจำนวนมากอันเป็นลักษณะเฉพาะของอาวุธโซเวียตและท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์กดหัวใจสมัครสมาชิกทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปค่ะขอบคุณมากๆนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ